ป่วยหนักตั้งแต่3 ทุ่มแล้วอยากจะหาหมอ8 โมงเช้าต้องเอาสังขารไปรอคิวตั้งแต่ตี 5บ้าหรือเปล่าครับทำไมเรื่องแค่นี้ทำระบบออนไลน์ให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าคิวหมอออนไลน์ไม่ได้แต่เรื่องชิมช็อปใช้ทำได้ทั้งหมดนี้คือเรื่องบริหารจัดการหมดซึ่งมันไม่มีใครแก้นายกรัฐมนตรีเวลาไปโรงพยาบาลรัฐเนี่ยไปแบบห้องพรีเมียมเป็นห้องผู้ป่วยพิเศษมีห้องพักสำหรับคนแบบนี้ VIP ท่านไม่เคยรู้ประชาชนที่เขาใช้โรงพยาบาลแล้วเขาเจอแบบไหนครับโรงพยาบาลเขาจะรับไหวไหม2009เนี่ยทุกโรคอะไหวไหมเล่าโรงพยาบาลเขาก็จะเจ๊งคือเรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ใช่ภารกิจหลักของรัฐบาลนี้ไม่ใช่เรื่องที่นายกคนนี้มองว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของท่านถ้าท่านเข้าใจเนี่ยทิศทางในการบริหารงบประมาณด้านสาธารณสุขของท่านเนี่ยจะต้องเดินไปสู่ทิศทางที่ทำให้ทั้งประเทศเนี่ยมีระบบประกันสุขภาพเป็นระบบเดียวระบบข้าราชการระบบประกันสังคมระบบประชาชนเนี่ยทั้งหมดต้องอยู่ในระบบเดียวกันและเป็นบรรทัดฐานเดียวกันในคุณภาพที่เท่าเทียมกันสิ่งที่เป็นอยู่ในประเทศไทยตอนนี้คือทั่วหน้าแต่มันยังไม่เสมอภาคผมไม่สามารถหาเหตุผลอะไรอธิบายได้เลยว่าทำไมประชาชนซึ่งเสียภาษีให้ข้าราชการเนี่ยคุณภาพของบริการหรืองบประมาณที่ภาครัฐให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของภาษีเนี่ยต่ำกว่าข้าราชการผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเราภายใต้ระบบของรัฐบาลนี้เนี่ยการจัดสรรงบประมาณให้ข้าราชการเพิ่มขึ้นผมว่าถึงจุดหนึ่งเราต้องพูดได้ซ้ำไปว่ามีความจำเป็นหรือเปล่าที่ประชาชนเนี่ยจะต้องเสียภาษีดูแลข้าราชการที่เงินเดือนเขาต่อเดือนเนี่ย60,000 บาทหรือว่าสมมติเป็นนายพลนะครับพลเอกรายได้ต่อเดือน 80,000 บาท100,000จำเป็นไหมที่จะต้องเอาภาษีประชาชนไปให้คนเหล่านี้รักษาพยาบาลฟรีผมว่าไม่มีความจำเป็นคนเหล่านี้มีกำลังจะซื้อบริการสุขภาพด้วยตัวเองได้หรืออย่างน้อยก็ต้องรับบริการสุขภาพในเกรดเดียวกับที่ประชาชนรับแต่ณเวลานี้ข้าราชการแบบไฮโซได้สวัสดิการแบบพรีเมียมนะครับแบบที่ดีกว่าประชาชน3 เท่า 4 เท่าอย่างนี้เนี่ยประเทศนี้ผิดปกติแน่นอนประเทศนี้ต้องเพิ่มงบด้านสาธารณสุขให้มากกว่านี้แล้วต้องเกลี่ยงบด้านสาธารณสุขให้ไปอยู่ในส่วนของการบริการประชาชนให้มากขึ้นด้วย5 ปีนี้เราไม่มีเจ้าของประเทศตัวจริงไปกำหนดนโยบายเรื่องงบอาวุธเรื่องงบต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากใน5 ปีนี้เพราะว่าคนอยากได้อาวุธเป็นคนอนุมัติกฎหมายงบประมาณแล้วก็เป็นคนเขียนกฎหมายงบประมาณเองปัญหาที่เราพูดอยู่เนี่ยเป็นปัญหาของประเทศซึ่งเจ้าของประเทศตัวจริงถูกกันออกไปจากการบริหารประเทศระบบบริหารงบประมาณของภาครัฐเนี่ยทำให้ประชาชนรู้สึกว่าไม่สามารถจะช่วยประชาชนโดยตรงได้5 ปีนี้รัฐบาลทำให้ประชาชนรู้สึกแบบนี้ว่าท่านพร้อมจะเอาเงินเราไปทำเรื่องซึ่งเราไม่ต้องการตลอดเวลาอย่าพูดว่าพลเอกประยุทธ์ทำให้บัตรทองเข้มแข็งขึ้นท่านทำให้ประชาชนรู้สึกว่าท่านพร้อมจะเลิกบัตรทองทุกเมื่อท่านไม่ใช่นายกที่ทำให้บัตรทองเข้มแข็งขึ้นที่บัตรทองอยู่มาได้ตอนนี้เพราะประชาชนปกป้องบัตรทองทุกคนก็รู้ว่านายกคิดยังไงกับเรื่องบัตรทองนายกพูดมา5 ปีว่าตัวเองไม่ชอบบัตรทองยังไงแล้วการปฏิรูปเรื่องบัตรทองทุกอย่างที่นายกทำมา5 ปีเนี่ยคือเอาคนซึ่งต่อต้านบัตรทองมาปฏิรูปทั้งนั้นข้อที่จริงเรื่องนี้ทุกคนในประเทศรู้แต่ว่านายกกล้าพูดแบบนี้เนี่ยผมว่าคนโกรธตั้งแต่เรื่องนี้แล้วนะครับแล้วพอนายกพูดดูถูกประชาชนว่าไม่มีความสามารถในการเรียนรู้เนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดมันก็ไปกันใหญ่รู้สึกโกรธครับรู้สึกโกรธแต่ไม่อยากกดเสียมือ10 กว่าปีที่ผ่านมาผมคิดว่าทิศทางโลกมันเคลื่อนตัวไปสู่การที่งบประมาณด้านสุขภาพเนี่ยเป็นสัดส่วนงบประมาณกองใหญ่ของรัฐบาลทั่วโลกมากขึ้นเรื่อยๆเราไม่ควรเป็นประเทศซึ่งมีรายได้เข้าประเทศปีละ16 ล้านล้านแต่ว่าคนในประเทศไม่กล้าไปหาหมอจนตายเป็นวัณโรคตายเป็นมะเร็งแล้วตายเป็นเอดส์แล้วตายความดันแล้วตายไขมันอุดตันในเส้นเลือดตายในอดีตคนไทยตายด้วยเรื่องแบบนี้เยอะมากเพราะเขาไม่กล้าไปหาหมอเขาไม่มีเงินจ่ายค่าหมอเขาไม่มีเงินจ่ายค่ายาสำหรับผมเนี่ยผมมีเงินพอจะไปโรงพยาบาลเอกชนนะครับแต่เหตุผลเดียวที่ผมไปบัตรทอง1คือผมรู้สึกว่าประเทศนี้เป็นของผมแล้วผมต้องการได้ความรู้สึกว่ารัฐบาลในประเทศนี้ดูแลผมคิดว่าประชาชนในจำนวนมากอยากได้ความรู้สึกแบบนี้ว่าเราทำงานให้ประเทศนี้เราเสียภาษีเราเป็นประเทศซึ่งรัฐบาลในประเทศเราดูแลเราน้อยอยู่แล้วขนส่งมวลชนก็ห่วยการศึกษาก็ไม่ได้ดีมากนักภายใต้เรื่องไม่กี่เรื่องที่รัฐบาลดูแลประชาชนในบัตรทองเป็นเรื่องเดียวที่ประชาชนถือว่ารัฐบาลดูแลประชาชนมากที่สุดผมว่าบัตรทองเนี่ยมันทำแล้วคุ้มเพราะว่ามันทำให้ไอ้ความรู้สึกของประชาชนว่ารัฐบาลเนี่ยยังเป็นของเราเนี่ยมันไม่ถูกทำลายลงไปเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสมมติพลเอกประยุทธ์ทำลายบัตรทองเนี่ยผมคิดว่าความรู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นของเราเนี่ยมันจะไม่เหลืออะไรเลยต่อไปความรู้สึกก็คือว่าเราจะมีรัฐบาลไปทำไมถ้ารัฐบาลไม่ดูแลอะไรเราเลย